สวัสดีค่ะหลิงหลิงหวงค่ะสวัสดีค่ะออมกรณพัฒน์ค่ะหลิงก็จะเป็นเด็กผู้หญิงเรียบร้อย introvert นิดหน่อยก็จะรู้สึกว่าเส้นทางชีวิตตัวเองอ่ะไม่มีทางที่จะก้าวสู่วงการบันเทิงเหมือนกันค่ะเหมือนกลิ้งอยู่บนเขาเรียกว่าสนามหญ้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีอะไรที่แบบขึ้นหรือว่าลงมากสักเท่าไหร่ของหนูอาจจะไม่ได้ต่างกันสุดขั้วขนาดนั้นแต่ออมคิดว่าชีวิตออมออมเป็นคนที่อารมณ์แบบมีหลากหลายอารมณ์มากจะไม่ค่อย stable อาจจะด้วยความที่ หลิงเข้าใจมันเลยมีแบบมีขึ้นและมีลงเยอะมากแต่ว่าถ้าถามถึงเส้นทางในการดำเนินชีวิตอะก็จะมีครอบครัวคอยซัพพอร์ตจะไม่ค่อยมีอะไรตะกุกตะกักเท่าไหร่ที่จริงๆจังๆอะคุยกันเยอะๆครั้งแรกคือการเวิร์กช็อปตอนใจซ่อนรักค่ะมันจะมีเขาเรียกว่าการแบบ ice breaking อย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เรารู้จักกันมากขึ้นเขาถามหนูว่าหนูไม่ชอบอะไรหนูถามเขาว่าเขาไม่ชอบอะไรไม่ชอบให้เราทำเนี่ยอะไรอะไรเงี้ยเราจะได้อยู่ด้วยกันได้ แล้วเราก็ถามถึงเป้าหมายกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบเป้าหมายของยูในการมาเล่นเรื่องนี้มันคืออะไรหลิงว่าโดยนิสัยของหลิงแล้วก็น้องอ้อมมันมีความคล้ายแต่ก็มีความต่างกันมากๆความคล้ายในที่นี้ก็คือเราเป็นคนที่ขี้เกรงใจด้วยใช่ปะใช่แล้วก็ตามใจ เป็น pleaser แล้วก็ตามใจด้วยที่ว่าผู้หญิงสองคนที่เกรงใจอยู่ด้วยกันมันก็จะไปด้วยกันได้ง่ายอะค่ะแบบพี่หลิงเลือกเลยหลิงก็น้องออมเลือกเลยอย่างเงี้ยมัน Amazing ก็คือน้องออมเป็น extrovert ส่วนหลิงเป็น introvert ที่สามารถเข้าหากันแล้วลงตัวได้แล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันยากแล้วก็รู้สึกว่ามันน่ารัก ครั้งแรกๆที่เจอกัน5 ปีที่แล้วอย่างเงี้ยที่หนูจะรู้สึกว่าหนูไม่กล้าคุยกับเขาเพราะเขาเงียบมากแต่ที่เหลือก็จะ นั่นแหละ นั่นแหละค่ะก็จะมีอยู่แค่นั้นที่ไม่กล้าคุยกับเขาแล้วก็พอรู้จักกันมากขึ้นก็คือคุยกันปกติไม่ได้มีการอึดอัดอะไรเลยออกแนวสบายใจด้วยซ้อย่างหลิงก็จะเป็นคนที่จริงจังกับการทำงาน ก็คือเรารู้ว่าเรามีอุปสรรคในการอ่านบทหรือว่าด้านภาษาหรือว่าด้าน acting หนูก็จะพยายามเข้าใจตัวละครให้มากที่สุดมันก็จะมีบางช่วงที่หลิงแบบไปเรียนภาษาคือเราไม่มีเวลาไปเรียนแต่เราก็จะเรียนออนไลน์ตอนเย็นหลังเลิกงานแล้วตื่นเช้าไปถ่ายละครต่ออย่างเงี้ยเป็นลูปแล้วก็ไปเรียน acting หรือว่าไปรักษาหุ่นของตัวเองออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะในหน้ากองหลิงก็จะพยายามแบบปล่อยให้คนอื่นไม่รู้สึกว่าหลิงจริงจังมากเท่าไหร่ก็จะดูว่า ำแต่หนูก็ยังเห็นพี่จริงจังอยู่ก็คือ ใช่ แบบยัง มัน เห็น ก็ยัง เขา จริงจัง กำ iPad ยังเห็นเขากำบทอะไรอย่างเงี้ยแบบอ่านตลอดเวลาไม่หลับเลยมีเวลาพักปุ๊บมานั่งอ่านบท คือหลิงจะมี mindset ของหลิงเองที่แบบว่าทำยังไงก็ได้แต่คนที่ทำให้กองช้าไม่ใช่เราก็จะต้องถึงหน้ากองก่อนอะไรอย่างเงี้ย ของหนูเป็นแบบชิลๆเลยค่ะบางครั้งหนูชิลจนคุณแม่ต้องคอยเตือนหนูว่าแบบเฮ้ยชิลไปหรือเปล่าแบบเหมือนต้องมี motivation อะคือหนูไม่ได้ขี้เกียจนะคะคือหนูทำแบบค่อยเป็นค่อยไปอะไรจะเกิดก็เกิดอย่างเงี้ยส่วนเรื่องอื่นๆก็ส่วนมากก็เป็นชิลจนต้องมีคนแบบคอยผลักดันหน่อยใช่น้องออมจะเป็นคนชิลแบบชิลมากโหต้องขอบคุณคนรอบข้างที่ทำให้หลิงได้เรียนรู้ขนาดนี้อย่างที่บอกว่าหลิงเป็นคนที่จริงจังมากเพราะฉะนั้นหลิงก็จะไม่ค่อยอนุญาตตัวเองให้ผิดอย่างหนึ่งที่หลิงเรียนรู้ก็คือเราต้องกล้าที่จะถามแล้วก็อนุญาตตัวเองผิดเพื่อที่จะเก็บไว้เป็นประสบการณ์อย่างน้อยเราผิดครั้งเล็กๆยังดีกว่าเราผิดครั้งหนึ่งเราผิดพลาดใหญ่เลยแล้วก็เราต้องพิแพร์ตัวเองให้พร้อมอะค่ะเพื่อที่จะรับโอกาสที่เราได้รับอะค่ะบางช่วงที่หลิงรู้สึกว่าแบบหลิงไม่เห็นเหมาะกับการเป็นนักแสดงเลยแต่ว่าสุดท้ายมันก็คือสิ่งที่ทำให้มันถึงจุดที่เราอยากถึงอะก็คือเราอดทนแล้วก็ฝึกซ้ำๆจนกว่าจะก้าวข้ามปัญหาที่เธอคิดว่ามันคืออุปสรรคได้อะค่ะของออมก็ถามว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้คือมันมีหลายอย่างมากแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ออมรู้มาก็คือเหมือนเราอย่าหยุดพัฒนาตัวเองอย่าคิดว่าตัวเองเล่นได้แล้วแบบยูจะเล่นอยู่แบบนั้นยูจะกลายเป็นคนที่เล่นละครเหมือนเดิมตลอดหาอะไรใหม่ๆให้ชีวิตหา motivation ให้ชีวิตแล้วก็อย่าหยุดพัฒนาฟังเสียงคนรอบข้างด้วยอันนี้คือสิ่งที่ออมได้เรียนรู้มาค่ะช
อบที่ตัวเองรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรและจะพุ่งไปที่เป้าหมายเลยเรารู้ว่าเราบกพร่องตรงไหนเราก็จะแก้ไขจุดนั้นแล้วเรารู้ว่าอะไรที่ต้องแก้ด่วนเราก็จะแบบทำเลยและอดทนมากๆกับสิ่งนั้นที่ชอบในตัวเองมากๆเลยคือหนูเป็นคนที่ไม่เก็บสิ่งที่ท็อกซิกในชีวิตไว้เลยอะมันมีช่วงที่หนูเก็บนะอย่างเช่นแบบเราอ่านอะไรต่างๆอ่านโซเชียลอย่างเงี้ยค่ะเราเห็นอะไรแย่ๆมันต้องมีทั้งดีและแย่อยู่แล้วเรารู้แต่บางครั้งพอเราอ่านอะเราเก็บมาคิดแค่แป๊บเดียวนะแล้วเราก็คิดว่าก็คือแค่นั้นอะเราก็ค่อนข้างเป็นคนที่แบบ positive แบบเป็นอย่างนั้นจริงๆนะออมคิดไว้แล้วคำถามนี้ออมขอตอบก่อน ออมคิดไว้ละ ถ้าออมพูดถึงหลิงนะคะพี่หลิงอ่ะคือหนูอ่ะล่าสุดหนูคิดคำมาได้ใหม่คือเหมือนยิ่งอยู่ด้วยยิ่งรู้สึกแบบกล้าเล่นด้วยอ่ะมันอยู่ด้วยเลยยิ่งอยากแกล้งอ่ะ เราก็ต้องดูอารมณ์เขาด้วยว่าแบบเขาอารมณ์ดีอยู่ไหมไม่งั้นเดี๋ยวเราโดนโบกกลับมาจะทำยังไงถูกไหม พี่หลิงเขาเป็นคนใจดีอ่ะเป็นคนที่ทำให้เราแบบสบายใจในการพูดคุยเขาก็เลยรู้secret ประมาณ300เรื่องของหนูไปแล้วเรียบร้อย My secret keeperหลิงรู้สึกว่าน้องออมอ่ะเหมือนแม่ก้อยเลย ฉันลูกเขา คือรู้ว่าเป็นลูกแต่ว่าเหมือนแบบเวลาอยู่กับแม่ก้อยก็เหมือนมีแม่ก้อย2 คนเวลาอยู่กับน้องออมก็เหมือนมีน้องออม2 คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือน้องออมเป็นคนที่ positive thinking จริงๆแล้วเวลาอยู่ด้วยบางทีหนูก็ไม่เข้าใจบางทีหนูก็เข้าใจ คืออยู่ดีๆบางครั้งอ่ะน้องออมอาจจะมีอะไรในหัวแล้วก็อยู่ดีๆก็หัวเราะหรือว่าเจเจแบบตลกแล้วน้องออมก็หัวเราะอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะโดนแกล้งอยู่โดยไม่รู้ตัวก็ได้อย่างที่น้องออมบอก ไม่รู้ตัวบ่อยด้วย ถ้าหลิงเป็นน้องออมหลิงจะเอาร่างน้องออมไปทำอะไรดีอ่ะก็ออกกำลังกายน้องออมก็ไม่ทำ ก็พาไปออกหน่อยถ้าอยู่ในร่างเขาเธอก็พาเขาไปออกกำลังกายถ้าหนูอยู่ร่างพี่หลิงหลิงหนูจะพาพี่หลิงหลิงไปเล่นกับชาชิว อ๋อพาหลิงกลับบ้าน ใช่ โอเคดีค่ะ เพราะว่าพี่หลิงหลิงจะได้พักผ่อนอยู่บ้าน เหมือนกันเล่นกับหมาตัวเองค่ะแล้วก็หาของกินอร่อยมากินที่บ้านค่ะ คือหนูก็คงยังเห็นตัวเองอยู่ในวงการนี้ค่ะแต่ว่าอาจจะทำงานในสายงานที่มันหลากหลายขึ้นอย่างเช่นแบบภาพยนตร์ละครแฟชั่นคือจริงๆอะบอกตลอดว่าอยากเป็นแบบไม่ใช่แค่ดาราค่ะอยากเป็นแบบนักแสดงอยากเป็นแบบ actress ที่แบบเข้าใจการแสดงจริงๆได้มีโอกาสได้เล่นบทที่มันแบบท้าทายมากๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือทุกวันนี้ก็เล่นอยู่แหละค่ะแต่ว่าหมายถึงแบบที่โตขึ้นไปอีกอยากลองเล่นบทแบบนั้นดูหลิงอะค่ะอาจจะเป็นแบบไป global มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีโอกาสไปลองทำงานต่างประเทศในด้านของการแสดงหรือว่าในด้านของแฟชั่นหรือว่าเราอาจจะมีอีกบทบาทหนึ่งที่เป็นแบบมีธุรกิจของตัวเองไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะหลิงออมนะคะก็จะมีโปรเจกต์ใหม่ชื่อว่าเพียงเธอ Only You ค่ะเป็นซีรีส์เรื่องใหม่จากทางช่อง3 กด 33นะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นหลิงออมเหมือนเดิมแล้วก็เป็นคาแรคเตอร์ที่แตกต่างจากใจซ่อนรักมากๆค่ะก็อยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วทั้ง2 คนก็จะมีการไปเวิร์กช็อปเพิ่มสกิลของตัวเองอย่างหลิงก็คือจับปืนกับเรียนแอคชั่นส่วนน้องออมก็ต้องเต้นแบบเน้นเต้นแบบจริงจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนั้นไปใช่ค่ะเนื้อเรื่องก็น่าสนใจค่ะหวังว่าแฟนๆจะติดตามนะคะค่ะฝากด้วยค่ะ Only You เพียงเธอนะคะส่วนสำหรับหนังสือ Vogue X Dior ยังไงก็ฝากด้วยนะคะเป็นการถ่ายแบบกับ Vogue แล้วก็ทำงานด้วยกับ Dior ครั้งแรกตื่นเต้นมากอยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วคือพี่ๆทีมงานทุกคนคือเก่งมากฝากด้วยนะคะเชื่อว่าคนที่ติดตามก็คงมีเป้าหมายของตัวเองอย่าลืมเป้าหมายของตัวเองแล้วก็เดินต่อไปก็จะประสบความสำเร็จค่ะแล้วก็อย่าลืมเป็นตัวของตัวเองใช่ค่ะก็สำหรับคนที่ชื่นชอบพวกเรานะคะก็อยากจะขอบคุณค่ะแล้วก็เราหวังว่าคุณจะสามารถทำตามสิ่งที่คุณคิดได้สำเร็จแต่ว่าถ้าใครที่ยังคิดไม่ออกหรือว่ายังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรก็ไม่ต้องกดดันตัวเองค่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆดูกันไปว่าเราถนัดอะไรแล้วเราก็จะเจอสิ่งที่ใช่เองค่ะเหมือนออมกับพี่หลิงที่ไม่คิดว่าจะได้เข้าวงการนี้มันจะมีเวลาของมันไม่ต้องรีบแค่เตรียมตัวให้พร้อมใช่เราต้องแบบพร้อมรับกับโอกาสที่จะเข้ามาขอให้ทุกคนสู้ๆค่ะสู้ๆนะคะ